เราจะมีเรื่องสนุกหรือว่าเริ่มจะแบบผจญภัยกับโลกของเราเนี่ยผมอยากมาเช็คเสียงทุกคนหน่อยแต่ว่าจะไม่ให้ทุกคนกินแล้วแต่จะให้ทุกคนแบบว่าแบบเห่าแทนเพราะเมื่อวานอ่ะไม่รู้ว่ารู้สึกว่าคนดูอยากแบบให้เราเห่าเยอะตอนนี้ไปทางเดิมว่าเราจะไปเช็คเสียงด้วยการเห่ามันดีป่ะดีโอเคนะวันที่จบวันแรกมีความรู้สึกว่ามาดิว่าวันที่2รู้สึกว่าแบบผมมีข้อที่เรียนรู้ได้จากวันแรกแล้วก็รู้สึกว่ามีสิ่งที่แก้ไขได้จากวันแรกแล้วก็จะทำให้มันดีขึ้นไม่กลัวแล้ววันที่2มีอะไรจะใส่ที่สุดเลยเพราะว่ามันพอจบวันแรกไปมันเหมือนแบบเหลือแค่2วันแล้วจากที่เราโชว์มาทั้งหมดโอเคครับมาพร้อมก็เลยรู้สึกว่าถ้าสมมติวันที่2พรุ่งนี้ยังไม่เอาอีกนะแบบยังไม่ทำให้เฟี้ยวกว่านี้นะมันไม่มีโอกาสแล้วเราต้องทำให้ดีมากๆอ่ะเราก็ต้องทำให้คนวันที่2ที่มาแบบที่อาจจะเห็นทวีตอะไรอย่างงี้มาแล้วเราก็ต้องแบบโชว์ให้ไม่เหมือนเดิมหมายถึงโชว์ให้แบบความรู้สึกมันคนละแบบกับวันแรกเพราะฉะนั้นที่จะพูดคือเมื่อวานใจพวกน้องๆใหญ่แค่ไหนวันนี้เราต้องอยากบอกด้วยว่าร่างกายมันเริ่มหมดไปเรื่อยๆที่สำคัญก็จะกลับมาได้คือใจอย่างเดียวถ้าใจเราเกี่ยวไปเมื่อไหร่ใจใหญ่ต้องใหญ่ทุกวันร่างกายเหนื่อยได้ใจห้ามเลยห้ามสงบจิตเลยมันเหนื่อยแค่ไหนถ้าเราบอกไม่สนุกว่าอยากออกไปบิวแล้วว่าอยากออกสนุกว่าเดี๋ยวมันจะมาเข้าใจป่ะแต่ถ้าเกิดว่าออกไปว่าเหนื่อยว่ะพูดประโยคนี้ปุ๊บเหนื่อยเลยใช่ค่ะอย่านะอย่าแล้วออกมาแล้วก็เจออะไรน้อยๆก้าวข้ามมันที่เร็วเพราะไอ้สิ่งน้อยๆนั้นก็เป็นอีกหนึ่งอันที่ทำให้เราเกี่ยวให้คิดว่าเจออุปสรรคนั้นแล้วแก้ปัญหาได้แล้วเรียนได้แล้วเก่งได้แล้วทำให้คุณดูชอบได้โอ้โหที่มึงผ่านด่านเก่งขึ้นเข้าใจป่ะเอาชนะมันเอาชนะปัญหาเฉพาะหน้าเราให้ได้แล้วคิดว่าถ้าเราทำได้แปลว่ากูผ่านด่านนี้แล้วกูเก่งขึ้นสู้ป่ะสู้ไปสู้ป่ะครับเฮ้ยก่อนไปที่นี้อะไรเอเนจีอะไรสู้ป่ะครับไหวมึงเก่งมากไหวready to go มาที่เทคจะได้เช็คหูให้นะเช็คใหม่ให้หน่อยDay 2 Yeah เราผ่าน Day 1มาแล้วเว้ยจริง go with the flow save manage energy ดีๆพวกเราแบบน่าจะพอจับจุดได้แล้วว่าอันไหนมันสามารถแบบเหมือนผ่อนได้เพื่อที่จะให้โชว์เหลือที่เหลือไม่ตายไปด้วยฟังกันเยอะแล้วก็พวกเรามีการและกันอย่างนั้นอย่าเหี่ยวนะเว้ยช่วยกันโอเคเอานะ let's go 7 8 9 BUS buses wow เอาไว้เพื่อน let's goพอพูดถึงโชว์โซโล่ที่เราต้องขึ้นมาอยู่คนเดียวอะอะไรมันคือความยากอะครั้งแรกได้ยินคำว่าเสกโซโล่เอาจริงคือไม่อยากทำเลยส่วนตัวลึกๆเลยนะรู้สึกตัวเองยังไม่พร้อมที่เราจะออกไปเดินคนเดียวด้วยขาสองข้างต้อยๆของเราจนกระทั่งมีคำว่ามีโซโล่ขึ้นมาแล้วแบบทุกอย่างรันมาในหัวแบบเอาละมันเหมือนกับเข้าสู่สมรภูมิอีกครั้งหนึ่งทุกคนจะพูดเหมือนกันเหมือนว่าพาร์ทโซโล่เนี่ยเป็นแบบสมมติว่า 100% ใช่ป่ะในคอนเสิร์ตรู้สึกว่าพาร์ทโซโล่ตัวเอง
50%นั่นเลยที่รู้สึกว่าแบบแบกอยู่อะความกดดันหรือความเครียดอะไรเงี้ยโชว์รวมกับโชว์เดียวสำหรับเปิ้ลมองว่ามันต่างกัน เพราะว่าโชว์รวมเหมือนแบบเราจะมีเพื่อนอยู่แบบบนเวทีกับเราจะไม่เหงาอะไรเงี้ย อาจจะเป็นเพราะเราเป็นวง 12 คนที่เราเดย์กันมา 12 คน ไม่ได้มีใครเคยไปเดี่ยวมาก่อน อย่างน้อยสุดก็ 3 คนหันไปก็ยังมีเพื่อน เอาจริงพออยู่ 12 คนนะรู้สึกว่าสบายใจกว่า เพราะว่าเรามีเพื่อนๆใน12 คนที่สามารถช่วยเราได้ในทุกเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยครับ คือถ้าเราแบบอยู่กัน12 คนเราแทบจะไม่กังวลเลยด้วยซ้ำแต่พอเราอยู่คนเดียวเนี่ยเราจะมีความแบบกังวลเกิดขึ้น ความแบบเราทำมันออกมาได้ไม่ได้อะไรเงี้ย อยู่คนเดียวแล้วทุก attention ของทุกคนที่อยู่ในคนดูอะมันแบบมันกระมองมาหาเรา คือถึงแม้พวกเราจะไม่ได้แข่งกันเองแต่ว่ามันก็จะมีลึกๆที่มีความรู้สึกว่ามันมี12 คนมันต้องมีคนเปรียบเทียบกันแน่นอน แต่เราไม่ได้ต้องการคดีกับเพื่อนนะแต่เราแค่ไม่รู้ว่าคือเราไม่รู้มันเท่าเพื่อนหรือเปล่าเลยตอนเนี้ยมันกลัวแบบมันดรอปอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะไม่ใช่การแข่งขันที่ชัดเจนเหมือนตอนอยู่ในรายการแต่ว่าด้วยตาเนื้อมันก็เห็นอยู่แล้วว่าเอ้ยในแต่ละวันเนี่ยทุกคนพัฒนาขึ้นเราก็ต้องไม่หยุดพัฒนา ขั้นตอนการเลือกเพลงนะฮะตอนแรกอะมานั่งคิดก่อนว่าแบบฮาร์ดอยากโชว์อะไรในเพลงนี้ ก็เลยรู้สึกว่าอยากไปแบบอะไรที่มันแบบฉีกๆหน่อย ยังไม่ได้ลองแบบโชว์แบบนี้ให้คนเห็นแบบที่แบบว่าเป็นแบบเพลงแบบออกในแบบเซ็กซี่หน่อยแล้วก็มีแบบได้โชว์กีตาร์อีกแล้วรู้สึกว่าเพราะว่าถ้าเพลงเป็นเพลงร้องอะคือฮาร์ดอยากเล่นกีตาร์แบบล็อกๆหน่อยแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเกิดเป็นเพลงร้องแบบบัลลาดอะไรเงี้ยฮาร์ดจะแบบเล่นกีตาร์ล็อกๆไม่ได้ขนาดนั้นก็เลยแบบเลือกมาทางเพลงที่มันแบบดุๆหน่อยเพื่อแบบให้ลายกีตาร์มันดุๆได้ด้วยเราไปเจอเพลง Play with Fire มาแบบหลับตาฟังเพลงนี้แล้วเห็นภาพแล้วกันก็เลยแบบคอเป็นเพลงนี้ตอนจบฮะว่าจะให้เขาไปยืดอีกนิดนึงหลังจากนั้นลงคอร์ดดีปุ๊บบึ้มแล้วพี่ฮาร์จะเอากีตาร์เก็บดิดป๊อกยืดได้รับไมค์ซุ่ม insane เก็ตละ คิดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้แต่ว่าเดี๋ยวลองดูโคโรกราฟดูเพลงอินพุตสิ่งที่อยากมีในโชว์กิมมิคอย่างเช่นพวกแบบไฟมีเรื่องชุดฮะก็อินพุตเองหาเล็บมาให้พี่ๆเขาแล้วก็มีกุหลาบอันนี้ฮะก็อินพุตเองหมดเลยด้วยตัวฮาร์ดนะครับเขาจะเป็นคนชอบสไตล์ที่มันติดเซ็กซี่นิดนึงอยู่แล้วเราก็เลยแบบถ้าฮาร์ดจะเซ็กซี่แล้วฮาร์ดต้องไปให้สุดทางเพราะว่าถ้าน้องไปไม่สุดทางมันก็ได้แค่แบบประมาณนึงแต่พอเขาเล่นสุดแล้วมีแดนเซอร์ผู้หญิงที่มาแบบมาล้อมเขาอะไรเงี้ยมันเลยยิ่งทำให้โชว์มันดูแบบร้อนแรงมากๆแล้วก็เล่นกีตาร์เองกีตาร์ฮาร์ดก็อินพุตเองแบบเหมือนทั้งกิมมิคว่าอยากเล่นกีตาร์แล้วก็ทั้งลายกีตาร์ที่เล่นเหมือนพอรู้ว่าจะเล่นกีตาร์ในโชว์ใช่ไหมก็มีคลาสให้เรียนกีตาร์แล้วก็ในคลาสฮาร์ดก็แบบเหมือนคิดลายกีตาร์มากับครูไปด้วยกันแล้วก็เอามาเล่นเขาจะถูกเดินด้วยเขาเรียกว่าเป็นออกเทปหรือว่าคู่แปดขึ้นมามันจะรู้เลยนี่คือเอกลักษณ์ของโบเกนลองเล่นสวิตช้าๆเลยอันนี้ครูบอกว่าก็โอเคหมายถึงว่า ถ้าไม่เคยเรียนแล้วแบบก็ไม่ได้แย่แต่ว่าแค่อาจจะต้องแบบปรับการวางพวกองศาอะไรนิดๆหน่อยตรงนี้ก็มี2เวย์ก็คือเราจะดันให้มันสุดได้กับอีกเวย์ก็คือแบบเหมือนเราแค่แบบกระตุกโน้ตให้มันใช่แบบให้มันเป็นสำเนียงแบบว่าได้แบบนั้นก็ได้สนุกมากชอบมากการเล่นดนตรีครั้งแรกในชีวิตครับ
to play with. I've always liked to play with fire, with fire, with fire. Play with fire. I've always liked to play with.ทำไมถึงเลือกเพลงนี้ คือจริงๆ ตอนแรกก็มีแบบช้อยส์ประมาณ 2-3 เพลงก่อนจะมาเป็นเพลงนี้ ซึ่งเปิ้ลก็รู้สึกว่าถูกโฉลกกับเพลงมือปืน คือรู้เลยว่ามันยาก แต่ว่าถ้าเราทำได้มันก็จะพัฒนาสกิลของเราในหลายๆด้านไม่ใช่แค่การร้องเพลงอะไรเงี้ยฝากตัว แล้วค่อยฝากตัวรับใช้นาย ฝากตัวรับใช้นายเป่าหัวผู้ขวางทางเดินนายวิธีการร้องก็ต่างกับปกติ เพราะว่าเราจะแบบไม่ได้มาปั้นเสียงให้มันแบบเพราะแบบอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ก็ต้องแบบมีความตรงไปตรงมามากที่สุดเลยฝากตัวรับใช้นายเป่าหัวผู้ขวางทางเดินนายส่งไปสู่ความตายชื่อเสียงของฉันเลื่องลือ ร้องให้ดิบกว่านี้หน่อย ศพแรกผ่านไปศพสองศพสามค่อยๆผ่านไปหลงผิดคิดภาคภูมิใจก่อนเดินมาถึงวันนี้แต่พอแบบเริ่มมีการเช็คร้องเกิดขึ้นอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าแบบพี่ๆเขาแบบไม่รู้สึกกับแบบสิ่งที่ร้องออกไปคือถามว่ามันแบบมันพอไหมมันแบบมันก็ฟังเพราะแต่ว่ามันไม่เข้าไปในใจมันไม่รู้สึก แค่ว่าตอนนี้มันเป็นเรื่องสกิลของเพลงของการจะร้องเพลงนี้ดีกับประสบการณ์ชีวิตการที่จะถ่ายทอดอารมณ์เพลงนี้เหมือนต้นไม่ต้องเหมือนก็ได้ต้นฉบับก็ทำให้แบบนั้นน่ะแล้วตอนนี้ห่างไกลมากที่ประสบการณ์ชีวิตมันก็เลยนึกไม่ออกว่าเปิ้ลจะทำหมายถึงว่ามันเป็นเพลงที่ไม่มีลีลาอื่นนอกจากแค่ต้องร้องและถ่ายทอดประสบการณ์ชีวิตด้วยทีนี้จะเอาอะไรไปสู้ให้มันต่างวะ เอาตรงคือเราหัวร้อนนะเราแบบค่อนข้างแบบหงุดหงิดว่าแบบอะไรวะทำไมพี่เขาแบบเพราะว่าเราแบบรูปลักษณ์เพลงนี้หรือเปล่าแบบเราแบบดูแบบเป็นเด็กหรือเปล่าเขาก็เลยไม่เชื่อในสิ่งที่เราพูดเราก็เลยแบบคิดอย่างนั้นก็เลยแบบหงุดหงิดแต่ว่าแบบพอคิดไปคิดมาแล้วก็แบบสงสัยเรายังไม่เล่าเรื่องจริงเราต้องทำให้ได้ดีกว่านี้ก็คิดว่าการร้องเพลงอ่ะแค่เรารู้สึกอย่างเดียวไม่พอเราต้องแบบทำให้คนรู้สึกไปกับเราด้วยเพลงนี้มันเป็นเพลงเหมือนฟีลแบบเพื่อชีวิตอะไรเงี้ยเราต้องร้องให้มันมีความซื่อตรงมีความรู้สึกว่าเราเชื่อกับเรื่องของเพลงนี้จริงๆแล้วเราต้องไม่เฟกกับมันอะไรเงี้ยด้วยความที่เราเคยนอยมาก่อนหน้านั้นแล้วตอนที่โดนคอมเมนต์จากพี่ๆไดเรคเตอร์ตอนเช็คอะไรเงี้ยเราเคยนอยมาแล้วเราก็เลยแบบอยากทำให้พี่เขาเห็นว่าเราทำได้แล้วเมื่อกี้พี่มองว่ารอบสองโอเคขึ้นไหมรอบสองดีกว่ารอบแรกเยอะมันน่าจะขจัดความตื่นเต้นใดๆปะ ใช่ครับมันไม่ได้ละลายพฤติกรรมแล้วก็เหมือนรอบแรกแบบกังวลด้วย
กังวลช่วงแบบ ช่วงเปิดเพลงด้วยอะไรเงี้ยเหมือนแบบไม่กล้าออกเสียงอะไร แต่ว่ารอบนี้แบบลองแบบฟีลแล้วก็แบบใส่เต็มไปเลยตั้งแต่ต้น การเป็นศิลปินที่ดีมันต้องคุมเรื่องนี้ได้ พอคุมได้อะแม่งเจอไมค์ที่ไหน เจอทรโขงเจออะไรอะมันก็ทำได้เว้ย พี่รู้สึกว่าเปอร์เวลาเหี่ยวอ่ะคือเหี่ยวหรือว่าทุกอย่างเหี่ยวเช่นใจเหี่ยวกังวลหรืออะไรก็ตามมันจะเป็นแบบรอบแรกเว้ย Yeah bro yeah bro Yeah yeah bro Yeah Come on ฝากตัว ฟื้นนะ ฝากตัวรับใช้นายเป่าหัวผู้ขวางทางเดินนายส่งไปสู่ความตายชื่อเสียงของฉันเลื่อนลือศพแรกผ่านไปศพสองศพสามค่อยๆผ่านไปหลงผิดคิดภาคภูมิใจก่อนเดินมาถึงวันนี้ นี่คือครั้งหนึ่งที่ภูมิใจว่าฉันยังเป็นมนุษย์หัวใจลอยล่องไปแสนไกลขอตกตายด้วยมือตัวเอง อยากปรับปรุงอะไรบ้างถ้าไม่รู้ก็โอเค เอาจริงว่ากังวลแค่โซโล่สเตจอย่างเดียวเลย เพราะว่าอย่างอื่นก็มันเป็นอะไรที่เหมือนเราคุ้นชินกับมันนะการเปอร์ฟอร์มด้วยกัน12 คน ผมไม่แน่ใจแล้วกันว่าถ้าตัวเองมีขึ้นอยู่คนเดียวข้างบนนั้นน่ะตัวเองจะตื่นเต้นขนาดไหนจะกลัวไหมตอนแรกก็ไม่รู้ว่าขึ้นไปคนเดียวมันจะเป็นยังไงก็เลยเป็นสิ่งที่กังวลที่สุด I've been here before จริงๆที่เลือกเพลงนี้มาเพราะว่ามันมีความแกรนด์อะไรบางอย่างที่ผมชอบอยู่แล้วผมชอบฟังเพลงมันหลากแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ก็อยากจะท้าทายตัวเองขึ้นอีกระดับหนึ่งแล้วกันก็เลยรู้สึกว่าตั้งแต่เดบิวต์มาก็ส่วนมากจะร้องแต่เพลงไทยยังไม่มีโอกาสแบบร้องเพลงสากลอะไรเงี้ยก็พอเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ก็เหมาะกับตัวเองแล้วก็เป็นเพลงที่คิดว่าชาเลนจ์ตัวเองแต่ชาคิดว่ามันยากขนาดนั้นนะแต่ว่าพอมันลงรายละเอียดกับมันจริงมีหลายอย่างที่ยากเหมือนกัน But I feel like a storm is coming. If I'm gonna make it through today, then there's no more use in running. This is something I gotta face. เราใช้แบบพวกบอดี้เยอะกว่านิดนึงลองแพงดูแพงแล้วลองไปด้วยใช่แล้วโฟกัสแค่ตรงตัวอย่างเดียวหาจุดที่มันแบบสบายแบบหรือถ้าอยากตลกก็ได้ลองปรึกษากับครูดูก็ได้ว่าดีไซน์ตรงไหนดี
ดีอย่างเงี้ย ตื่นเต้นนะครับเพราะว่าปกติไม่ได้ซ้อมกับแบบแบนด์เยอะขนาดนี้เลยเหมือนแบบพอมีแบนด์มันก็ไม่เหมือนเวลาซ้อมเองพอเหมือนเขาเล่นมาใหญ่เราก็ต้องแบบเรียกว่าร้องให้แบบใหญ่ขึ้นมันจะได้ไม่จมคิดว่าวันจริงน่าจะตื่นเต้นประมาณนี้น่าจะมากกว่านี้ก็ต้องก็ดีก็รู้สึกดีครับได้แบบได้ลองมาร้องจริงๆจังครั้งแรกเพราะว่าก็มันก็ใกล้แล้วก็มีก็กังวลอยู่เหมือนกันครับ If I risk it all, say big breath. Could you break my fall? แต่ยากที่สุดน่าจะเป็นเรื่องฟิลลิ่งของเพลงเพราะว่าไม่เคยดูเจมส์บอนด์แล้วก็จริงเพลงเนี่ยมันรีเลทกับหนังภาคนั้นของเจมส์บอนด์แต่ว่าณตอนนั้นอ่ะผมยังไม่ได้ดู แต่ผมก็เลยเลือกที่จะตีความในแบบของผมให้มันอิงกับตัวผมจะได้แบบสื่อสารมันออกมาได้ดีที่สุดก็ทำกันบ้านกับครูว่าแบบแต่ละท่อนแต่ละประโยคเนี่ยเขาสื่อสารแล้วเขาพยายามจะพูดอะไรแล้วก็เวแบบความรู้สึกเราว่าเราร้องท่อนนี้ออกมาความหมายมันเป็นแบบนี้แต่ว่าเราสื่อสารอะไรประมาณ Writings on the Wall เนี่ยก็เป็นเพลงที่ต้องมาตีความกันหนักมากๆว่าแบบ Writings on the Wall จริงๆมันคืออะไรเงี้ยก็เราก็ตีความกันไปถึงขนาดว่า Writings on the Wall ของภูเนี่ยมันคือวันที่เขาตัดสินใจจะมาเป็นไอดอลละท่อนที่พี่ภูจะต้องบอกตัวเองให้ได้ว่ามันคืออะไรคือ I'm prepared for this ทุกเวอร์ใช่ไหมครับ คำว่า this เนี่ยพี่ภูจะต้องรู้ให้ได้ว่า this ของพี่ภูอ่ะมันคืออะไรมัน can be anything เราไม่อยากให้มัน relate กับหนังเพราะว่าหนังกับชีวิตพี่ภูมันก็อาจจะไม่ได้มันก็เป็นคนละเรื่องนึกออกปะมันอาจจะเป็นวันที่แบบตัดสินใจเข้ามาเป็นเทรนนีอะไรเงี้ยหรือแบบวันที่แบบตัดสินใจแบบเอาละจะเป็นแบบเป็นทีมชาติฮอกกี้อะไรเงี้ยนึกออกว่ามันแบบมันอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นการตัดสินใจที่มันเป็นแบบความเป็นความตายชีวิตรู้ว่ามันจะมี risk ที่มันจะต้อง take แต่แบบว่า I'm prepared for this ความรู้สึกของการขึ้นมาร้องเพลงที่สูงๆว่าจริงมันน่ากลัวเพราะผมกลัวความสูงกลัวเครื่องเล่นอะไรเงี้ยนี่เพลงนี้มันร้องยากอยู่แล้วตอนแรกแล้วก็รู้สึกว่าพอมันมีอะไรที่จะต้องทำให้มันดีเพื่อภาพโชว์อะไรเงี้ยเอาปรับความเร็วลงนิดนึงนะครับครับอันนี้ประมาณ4 เมตรครับ7 สตาร์ท 7 ก็ชาเลนจ์ไม่มากกว่าเดิมอีกเพราะว่าเรากลัวความสูงแล้วก็กลัวเครื่องเล่นเรากลัวทุกอย่างเลยอยู่สูงอันเมื่อกี้คือ6 เมตรอันนี้คือสุดแล้วใช่ไหม ขึ้นได้อีก7 เมตรตอนแรกก็ไม่ค่อยมั่นใจเลยว่าขึ้นไปเราจะร้องได้ดีเท่าอยู่ข้างล่างไหมเพราะว่าบางครั้งยืนร้องเฉยๆยังรู้สึกว่ายากแล้วก็เหนื่อยเลย For you I had to risk it all Cause the writing's on the wall The wall The wall
มากเก่งมาก so proud of you bro เมื่อกี้โคตรฟิลเลยมาดิดีขึ้นไม่มีเมื่อวานดีขึ้นไม่มีเมื่อวาน Yo, what's up, BS? You ready for the show? Then make some noise! I am a good boy. So I will flower. สำหรับผมความยากของโชว์โซโล่คือเราต้องทำให้มันไดนามิกให้ได้ด้วยแบบคนเดียวอะครับแล้วก็เราต้องแบบสื่อสารทุกอย่างแบบยาวๆแล้วก็อยู่โฟกัสกับมันตลอด เราว่าเซนเตอร์ของเสียงที่ใช้ในเพลงนี้มันน่าจะเป็นเสียงแก๊งสเตอร์ทุกคนเห็นว่าเราเป็นแก๊งสเตอร์ I am a good boy Ay, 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 보기와는 다르게 I don't play 널 갖고 장난 안 해 사람들은 말해 나 같은 남자를 조심하라고 너무 믿지 말라고 but 나만 뻔하다고 What you know about me 네가 날 아냐고 ยืนอยู่บน Impact คนเดียวอย่างแรกคือมันใหญ่มากพี่เวทีมันค่อนข้างที่จะใหญ่สุดๆและถ้าเรา energy ไม่ถึงคือสำหรับคนข้างหน้าอาจจะแบบรู้สึกว่าพอแล้วนะแต่ว่าแบบถ้าเราทำให้มันพอใจได้แค่คนข้างหน้าคนดูข้างหลังมันอีกเยอะมากมายอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบทำให้โชว์เราแบบมันไปถึงทุกคนมันไม่ได้แปลว่าแบบเราต้องเสียงดังอย่างเดียวหรือว่าอะไรอย่างงี้แต่ว่ามันคือ energy บางอย่างที่เราต้องส่งให้ถึงทุกคนจากนี้กูทำอะไรให้เรานี่แล้วโฟกัสร้องแล้วทำทุกอย่างให้ใหญ่แล้ว energy ใส่นี่มันจะเป็นการเบรกความเหนื่อยแต่ว่า energy จะไม่ดรอปวันนี้เป็นวันที่เก็บรายละเอียดวันแรกค่ะจริงๆกูว่าน้องจิงบุกเขาเป็นคนที่ตั้งใจมากอยู่แล้วก็จริงๆแค่เก็บดีเทลวันแรกคือก็ดีขึ้นเยอะมากแล้วจริงๆโชว์นี้มันเหมือนจะง่ายมันไม่ได้ง่ายเพราะว่ามันต้องทั้งกระโดดมันต้องแรปมันต้องไฮป์มันต้องเต้นกับแดนเซอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งคือในครั้งแรกที่เขามาเก็บดีเทลแล้วเขาร้องก็คือทำได้ดีมากๆละและจิงบุกที่สำคัญเขาตั้งใจเดี๋ยวครั้งหน้าน่าจะดีขึ้นอีกค่ะเหมือนทุกๆอย่างในโชว์โซโล่อะเกือบทุกอย่างอะผมจำได้ว่าผมแบบออกไอเดียเกือบทุกอย่างแล้วอินพุตเยอะมากๆผมก็เลยรู้สึกว่าเหมือนเพื่อที่จะทำโซโล่นี้ออกมาผมก็ทุ่มเทตรงที่แบบการดีไซน์โชว์ด้วยรอบนี้แบบพอมันเป็นแบบเพอร์ฟอร์แมนซ์ที่แบบเราทำเพื่อคอนเสิร์ตแบบให้คนดูผมก็แบบเหมือนแสงไฟอะไรเงี้ยผมก็รีเควสพี่ๆเขาไปแล้วก็ CG อะไรอย่างงี้ผมก็แบบออกไอเดียแล้วก็รถผมก็เป็นคนคิดแล้วเหมือนแบบรถผมรีเควสตั้งแต่วันแรกว่าอยากเอารถขึ้นเวทีอะไรเงี้ยตอนแรกเป็นรถจี๊ปด้วยซ้ำแต่ว่าไปมาเขาแบบไปหารถสปอร์ตมาให้ผมเฉยผมแบบโคตรเท่ I'm a good boy Turn it up everybody come on Yo who am I Everybody say I am a good I'm a good boy Everybody say Who am I say Hey 나와 같이 춤을 춰 밤새워 동화 같은 꿈을 꿔 Hey 난 뱀마트 왕자 너는 구들 잃어버린 너 예쁜 남자 Baby where you at 내 손을 잡아 위험한 네가 널 하늘로 데려가 줄 테니까 Put your hands in the air How you feeling out there come on We gon' party over here 모두 같이 Sing it for the last time la Everybody say la la Say la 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 Come on BS put your hands up please Say Hey Are you ready Everybody come on I am a good boy Yeah Hey Put your hands up Come on enjoy the show yeah Hey come on
หนึ่งในเหตุผลที่เลือกเพลงนี้รู้สึกว่ามาร์คเป็นคนชอบชนะพี่เขาเครียดไปด้วยเหรอ เดี๋ยวก็ใส่ซ้ายไงได้แล้วเนี่ยแล้วก็รู้สึกว่าเหตุผลของการที่ชอบชนะ เพราะว่าอยากให้คนแบบยอมรับในตัวเราเลยเลือกเพลง Number One Girl มา Tell me that I'm special. Tell me I look pretty. Tell me I'm a little angel. The sweetheart of your city. Say what I'm dying to hear. 'Cause I'm dying to hear you. Tell me I'm that new thing. Tell me that I'm relevant. Tell me that I got a big heart. รู้สึกว่ามามีอะไรต้องแบบต้องพิสูจตลอดเวลาเลยต้องพิสูจว่าเราทำได้ว่าเราประสบกับสิ่งที่ได้มาทั้งที่ไม่ได้มีใครแบบบอกเลยนะว่าต้องพิสูจต้องนู่นต้องนี่บางทีเขาอาจจะแบบมาเป็นตัวมาเองก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าเรากดดันตัวเอง The number one boy in your eyes. You're one and only. So what's it gonna take for you to want me? I'll give เราแบบมีสิ่งที่เลือกมาแล้วก็แบบอยากทำมันให้ได้อยากแบบพิสูจว่าเราทำมันได้จริงๆอะไร So what's it gonna take for you to want me? I'll give it all up if you told me that I'd be the number one boy. ตั้งแต่ทำงานกับบอยแบนด์มาจะเจอทุกวงก็คือเวลาการเอาคนดูให้อยู่การสนุกกับคนดูเนี่ยบางทีมันค่อนข้างทำให้เด็กเนี่ยใช้เสียงแบบเยอะเกินที่เขาควรจะใช้มันอาจจะไปถึงขั้นตะโกนอะไรอย่างนี้ออกมาแล้วบางทีมันอาจจะเกิด bad habits ตรงนั้นขึ้นมาก็จำได้ว่าตอนที่จะเริ่มมาร้อง Number One Girl เนี่ยก็ปูเทคนิคกันใหม่เลยอะนั่งแบบทำความเข้าใจมาร์คเอาใหม่นะเรามานั่งดูกันใหม่เรามาทำความเข้าใจว่าเสียงมันเป็นอย่างนี้ตรงนี้มันต้องใช้อย่างนี้ลมมันต้องใช้อย่างนี้วิธีการควบคุมเส้นเสียงอะไรมันต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้คือแบบมาร์คทำงานหนักมากสำหรับเพลงนี้ที่ออกมาในโชว์ที่มันแบบที่มันอยู่บนเวทีเพราะว่าเรนจ์เสียงค่อนข้าง challenging มากๆสำหรับมาร์คหนักอะใจเย็นสิใจเย็นสิมันเริ่มได้ร้องเพลงใหม่หมดเลยอ่ะร้อนนะใจเย็นใจเย็นใจเย็นกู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 นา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 แล้วไม่ต้องออกแรงเยอะขนาดนั้นนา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 ใช่อะไรก็ได้อีกทีนะนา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 ใช่ฟีลของความอิลาสติกมันไว้ไปฟิตเนสกันดิไปฟิตเนสIsn't it lovely? Isn't it lovely? I'll do anything to make you want me. Give it all up if you told me that I'd be the number one boy in your eyes. You're one and รู้แล้วทำไมถึงเก่งคอตอนนี้มาร์คเก่งตั้งแต่แขนตรงนี้มาร์คใช้เหมือนใช้ลำตัวรับน้ำหนักมาร์คอย่าเข้าใจป่ะตอนนี้มาร์คออกแรงแล้วมาร์คเหมือนตัวมาร์คมันไม่ทำงานอ่ะมันเลยแต่ถ้ามาร์ครู้สึกว่ามาร์คใช้ตัวมาร์คเวทเอาไว้อะใช้ลำตัวรับเวทไว้นิดนึงการที่แบบดึงๆใช่ไหมเอาจริงๆการทำอย่างนี้มันน่าจะช่วยในการแบบ picture เราพอร้องเพลงเนี่ยมันก็อาจจะไม่รู้ใช่ไหมว่าแบบmuscle ของเรามันแบบมัน strain ยังไงข้างในอะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันต้อง flex ตรงไหนมันต้องคลายตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าการแบบทำสิ่งนี้มันจะช่วยแบบก็บางคนก็อาจจะช่วยแบบ pictureize แบบอันนี้คือการบังคับกล้ามเนื้อตัวเองให้มันแบบคีบแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจปะดีขึ้นมาร์ค เหนื่อยมากเลยทำไมอ่ะ มันก็จะมันสูง แต่จำดีๆว่าอย่ากระชาก เห็นไหมว่าอันนี้มันไม่แคร็ก มันไม่ได้หายใจเต็มปอดมานานมาก เราไม่ได้เอากล้ามนะให้กระชายนี่นะ คอไม่ไหวแล้ว ถ้าไม่ไหวพักถ้าไม่ไหวพัก แต่ว่าแรงอันเนี้ยดี เอาจริงๆทุกคนแบบหลายๆคนอาจจะมีเอฟเฟกต์มีหลายๆอย่างมีนู่นนี่แบบมีลูกเล่นเยอะมากเลยมาอยากให้แบบโชว์มามันมีอะไรน้อยสุดเลยจริงๆตอนแรกไม่ได้มีเอฟเฟกต์มาไม่ได้แบบอินพุตเอฟเฟกต์อะไรลงไปเลยแบบไม่ได้มีไฟไม่ได้มีแบบขึ้นลงอะไรขนาดนั้นเลยมาแค่บอกว่ามาขอร้องเพลงกับมาขอเปียโน1 ตัวแล้วก็พี่ๆทุกคนก็แบบฮะมาจะร้องไงให้เหมือนที่แบบโรเซ่ร้องได้แบบเขาร้องแล้วแบบเขาสื่อสารอารมณ์เขาร้องแล้วแบบเขาเก่งมากเขาสามารถทำให้ทุกคนมาดูเขาได้อะไรเงี้ยแต่ว่ามาร์คทำยังไงอะไรเงี้ยณวันแรกที่เลือกเพลงก็ไม่ได้คิดว่าแบบตัวเองทำได้นะไม่ได้มีความมั่นใจอะไรเลยจะรู้สึกว่าอยากทำให้ได้แล้วกันรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องนี้ที่เราต้องแบบพูฟว่าแบบเราทำได้แล้วก็เราอยากให้แบบคนชอบเราที่แบบที่ความสามารถจริงๆโดยที่แบบอยากให้เขาวัดแค่นั้นเลยแล้วก็ไม่ได้มีอะไรอย่างอื่นเลย Listen lonely, I'll do anything to make you want me. I'll give it all up if you told me that I'd be the #1 boy in your eyes. You're one and only, so what's it gonna take for you to want me? I'll give it all up if you told me that I'd be the #1 boy in your eyes. The #1 boy in your eyes. จริงๆมาชอบ challenge ตัวเองละกันว่าแบบเราทำสิ่งนี้ได้ไหมทำสิ่งนี้ได้ดีขนาดไหนละกันแล้วก็มันไม่ได้เป็นแค่ตอนนั้นนะมันเป็นตลอดเวลาที่แบบเราอยากแบบ push ตัวเองไปในจุดที่สูงกว่าเดิมละกันรู้สึกว่าไม่เคยแข่งใครเลยแค่แข่งกับตัวเอง พี่ยงคอนเสิร์ตใหญ่ผมจะร้องเพลงญี่ปุ่นนะแต่ว่าในหัวตอนนั้นก็มีคิดว่าหรือจะร้องเพลงพี่เจฟแล้วพี่ยงก็แบบวันที่มาประชุมคุยกันพี่ยงก็บอกว่าเน็กร้องเพลงพี่เจฟเพราะว่าผมชอบพี่เจฟด้วยแล้วก็เป็นโซโล่ครั้งแรกแล้วก็เป็นเพลงพี่เจฟเป็นเพลงที่ impact อยู่แล้วทุกอย่างแบบมันเลยลงตัวมากๆก็เลยเลือกเพลงพี่เจฟผมใส่ตัวเองลงมาแบบเต็มที่มากกับโชว์เดียวของตัวเองไล่ดูทุกแทบทุกโปรเซสเลยที่มันเกิดขึ้นมันไม่ใช่แค่สิ่งที่ผมคิดอย่างเดียวแต่มันคือสิ่งที่แบบผมไปปรึกษาคนอื่นแล้วว่าได้สิ่งดีๆกลับมาเลยมารวมกันอยู่ในนี้ด้วยมีทั้งมิวสิกตัวสเตจเองว่าอยากจะให้มีน้ำฝนลงมานะอยากจะตกลงไปในหลุมนะอยากจะทำอย่างงู้นอย่างนี้เดินออกมาจากคนดูนะก็คิดภาพไว้หมดแต่ว่าตอนเปิดตัวคือผมจะเริ่มร้องที่มินิสเตจใช่ไหมผมเลยไม่อยากแค่ขึ้นมินิสเตจมาเฉยๆภาพของผมผมอยากแบบออกมาจากคนดูแบบเดินผ่านฝูงชนเข้าแล้วก็ขึ้นไปอินโทรเพลงใช่อินโทรที่มันเป็นเชลโลค่อยเข้าแต่ตอนแรกผมคิดว่าผมอยากให้มันมีอินโทรระหว่างที่ผมกำลังเดินขึ้นไปมันคืออินโทรรวมนี่แหละถ้าเกิดว่าผมสามารถเดินปากไม่รู้ด้วยวิธีใดก็ตามเดินออกมาจากฝูงชนแล้วเดินเข้าไปบนเวทีได้ผมจะใช้จังหวะที่เดินอยู่ข้างล่างสเตจเป็นแบบนี้แล้วผมคิดภาพไว้แล้วคือตอนท้ายมันเป็นฝนตกใช่ไหม
ตอนท้ายโชว์ แค่ฝนจะตกมาเพราะฉะนั้นเลยเนี่ยก็เป็นเสียงลมแล้วมีเสียงแบบคลื่นของฟ้าเลยไหม ทำได้ คลื่นแล้วก็เป็นเสียงลมแต่แบบเบาๆคอๆ ทำได้ หากวันใดเธอมาอยู่ก็ไม่กลัวสักเท่าไรต่อให้ฝนสาดบนใจรักจากเธอนั้นปลอบฉันหักเท่าไรหักเท่าไรจนทั้งรำยามฟ้ากระหน่ำก็แค่มีเธอทุกวันก็เป็นเหมือนวิว ตอนร้องมันก็มีความยากของมันอยู่นะเราต้องแบบเก็บรายละเอียดหลายๆอย่างมากเลยจริงมันแอบเกินตัวผมอยู่ แต่ว่าตอนนั้นก็อยากทำไม่ได้ เราออกแรงไปพร้อมกับใช้เสียงแล้วก็เป็นการดึงแบบให้กราวลงไปที่พื้นเพื่อเวลาเราร้องสูงเราจะไม่ควรที่จะแบบอย่างนี้เราควรที่จะคิดว่ามันต่ำแล้วก็ดึงลงมาแล้วก็ออกแรงเป็นการโฟกัสไปที่แรงที่มือมากกว่าไปโฟกัสที่เสียงเพราะถ้าเกิดผมไปโฟกัสที่เสียงมันจะทำให้ยิ่งทำให้เราแบบร้องออกมาแล้วไม่ได้ ความรักของเราทั้งสองคงเข้าไปนิรันดรหักเท่าไรหักเท่าไรจงยื่นมือให้ฟ้าเธอฝนที่เทลงบนมือเราดังงานเลี้ยงว่า อยู่กันนี้ทำเป็นกระสายเลยได้ อย่ามาฝนเทลงมาดาวฟ้านั้นอวยพรให้ความรักของเราทั้งสองครองเข้าไปนิรันดรหักเท่าไรหักเท่าไรจงยื่นมือให้ฟ้ารักเธอฝนที่เทลงบนมือเราดังงานเรียกว่า ตั้งแต่เริ่มเข้ามาเทรนด์แบบตั้งแต่เป็นเทรนนีเลยก็สังเกตตัวเองสไตล์การเต้นหรือเวลาแบบหาอะไรที่ชอบการเกี่ยวกับการเต้นที่ดูเนี่ยก็จะเป็นแนวนี้ รู้สึกว่าเราชอบคอนเทนต์ชอบซาวด์ของมันชอบการเต้นชอบอะไรก็เลยแล้วก็คิดว่าเหมือนวิวาน่าจะเหมาะกับคอนเทนต์นี้ก็เลยเอามาใช้มันจะทำให้แบบไม่ได้มีแค่ร้องมีการเต้นมาโชว์ด้วย เหนื่อยไหมเน็ก ก็เหนื่อยนะแต่ว่าสนุกดีผมชอบครับ ยากไหม ก็จะดีครับผมชอบนี่ทำในคอนเสิร์ตให้นะนี่ไงความยากของมันก็คือแบบมันมีทั้งเรื่องของการทรงตัวแล้วก็การถ่ายน้ำหนักคือคอนเทมอะตอนเต้นนะคือผมจะต้องขยับร่างกายให้เยอะกว่าที่เคยเป็นเพราะว่าสมมติอะเต้นฮิปฮอปหรือที่เคยเต้นมาแต่เต้นคอนเทมมันต้องยืดผมต้องเต้นแบบแล้วคือครูบุญเกือบยืดแบบอย่างนี้อ่ะผมแบบต้องเอ็นตัวผมก็แบบปกติเอ็นอาจจะเอ็นตัว45อยู่กับครูต้องเอ็นแบบ90เลยซึ่งแต่ถ้าหากว่าเป็นในเรื่องของคอนเทนต์มันก็จะเป็นศาสตร์ที่มันจะต้องสื่อสารอารมณ์ความรู้สึกผ่านทั้งตัวแล้วก็ต้องใช้กล้ามเนื้อในอีกแบบหนึ่งที่น้องไม่เคยเจอครับก็อันนี้ถือว่าท้าทายเน็กมากพอสมควรเพราะว่าโดยที่คอนเทมพอรารีที่ถูกดีไซน์มาในคราวนี้จะเป็นภาพใหญ่จะมีการใช้การวาดแขนการลงพื้นการอะไรพวกนี้ครับซึ่งรู้สึกว่าเน็กทำได้ค่อนข้างดี คือตอนที่ก้าวอะครับพอเราก้าวเสร็จแล้วอะมันต้องไม่เอาขาเดียวลงนั่นคือเหตุผลที่พี่จะให้งอตัวเพราะว่ามันจะได้เป็นขาคู่เพราะถ้าขาข้างเดียวอันตรายนะรอบนี้ให้พี่เน็ก
ลองกระโดดลงไปเล่นๆก่อน จริงตอนฟอร์มครั้งแรกโคตรกลัวเลยแบบหลุมอะ2 เมตรอะแบบลึกแล้วก็กลัวมากตอนตกแรกๆอะมนุษย์แบบคนเราก็จะออโต้ตกแบบแล้วมือก็จะขึ้นมันก็ไม่เท่เราต้องให้มันตกแบบตึกก็ตกปึ๊กไปเลยมันก็ต้องเชื่อใจแต่ว่าเขามีเซฟตี้ให้อยู่แล้วไงแต่ว่าเราก็ต้องแค่ก้าวยาวๆเลยนั่นก็เซนส์นะครับผมแล้วก็ฝึกถามว่าอลันกังวลเพลงไหนมากที่สุดในคอนเสิร์ตก็คือเพลงโซโล่ตัวเองนั่นแหละเพราะว่าก็มันเป็นครั้งแรกที่ได้แบบทำอะไรอย่างนี้คนเดียวด้วยอลันเลือกเพลง Flowers ของ Miley Cyrus เพราะว่าอลันอยากโชว์โวคอลของอลันบ้างเพราะว่าจริงๆในโพสิชันของวงอลันเป็นแรปเปอร์แต่ว่าการร้องเพลงก็เป็นสิ่งที่ผมรักมาตั้งแต่ตอนเป็นเด็กฝึกแล้ว We were good, we were gold, kind of dream that can't be sold. We were right till we weren't, built a home and watched it burn. I didn't want to leave you, I didn't want to lie. Started to cry, but then remembered I could buy myself flowers, write my name in the sand, talk to myself for hours, yeah, say things you don't understand. I can buy myself flowers มันไม่ต้องหนักขนาดนั้นท่อนเวิร์สมาดีแล้วแต่ตอนเนี้ยพอremember I can buy myself flower อยู่ดีๆมันแรงมันโดดขึ้นมาอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น remember I can buy myself flower write my name in the sand yeah talk to myself for hours มันคือความแบบIt's like you don't understand I can take myself dancing yeah สบายAnd I can hold my hand ตอนนี้มันหนักไปหน่อยอลันโอเคเพลง Flowers เป็นเพลงที่อลันร้องแล้วอลันรู้สึกชอบตัวเองชอบอินเนอร์ตัวเองชอบจริตตัวเองมันมีบางอย่างสักอย่างเกี่ยวกับจริตเพลงเนี้ยที่เวลาร้องออกมาแล้วผมรู้สึกแบบมันถูกใจอ่ะมันถูกใจตัวเองดี I can buy myself flowers write my name in the sand พาร์ทเต้นผมชอบจริงๆผมชอบมากคือแบบอลันว่าอลันเป็นหนึ่งในคนที่ stable ที่สุดในการร้องเพลงไปด้วยแล้วเต้นไปด้วยมันเลยทำให้อลันเวลาสื่อสารกับครูว่าแบบว่าพี่ผมอยากได้ท่าเพลงเนี้ยเป็นฟิลนี้นะแบบว่าไม่ต้องเยอะมากแต่ว่าแบบให้มันมีความเซ็กซี่ในตัวครูเขาก็จัดมาให้ได้เต็มที่โดยที่แบบไม่ต้องห่วงว่าอันนี้เราเต้นเยอะไปไหมมันจะส่งผลกับการร้องหรือเปล่าอะไรเงี้ย
โดยรวมคือชอบท่าเต้นมาก และชอบที่ตัวเองร้องไปด้วยแล้วเต้นไปด้วยได้ เอาจริงๆนะบางทีอ่ะผมร้องเพลงเนี้ยในรถเฉยๆอ่ะแบบโดยไม่เต้นแบบขับรถแล้วร้องเพลงอ่ะก็เหงื่อออกแล้วอะมันคือสิ่งนี้เหรอครับ ใช่อ่ะ โอ้ จะรอสิ ว้าว สูงไหม สูงอยู่นะสูงแบบสูง คือสมมุติว่าอันนี้คือพื้นเวทีและอันนี้คือความสูงเนี่ย โอเค แต่เหมือนว่าวันนั้นอะยังไม่ใช่สูงจริง ผมโดดลงมาแล้วก็รู้สึกวิวประมาณหนึ่งเหมือนกัน ยิ่งมันไม่ได้แบบหันไปมองอย่างเงี้ยมันคือการโดดลงไปแบบแล้วก็แค่ก้าวถอยหลังไปแล้วก็แบบแล้วก็ไปเลยอะมันเสียวตรงที่เราจะไม่เห็นว่าแบบเมื่อไหร่เราจะถึงพื้นอะไรเงี้ย I didn't wanna leave you, I didn't wanna fight. Started to cry, but then remembered yeah. Switch off the phone and let them go. Rich and love became a winner, got pro. But the yellows are looking at them and go, bro. Once you drop the strand and set, drop the bow. My mind know you want the pain, you in the plan. Cause when I say my name, I can do it better. There you have it, girl.รู้สึกว่าพอเพื่อนทำได้ดีก็อยากทำได้ดีตามแบบรู้สึกว่าอยากทำให้โชว์ตัวเองมันสามารถดีได้เท่าโชว์เขาซึ่งไม่รู้ว่าโชว์มันดีหรือดีไม่เท่ากันหรืออะไรนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าอยากพยายามเอาโชว์ตัวเองให้มันแบบว่าสามารถไปสู้กับโชว์เพื่อนได้วันแรกเลยที่ได้ดูโชว์โซโล่ทุกคนตอน run through ครั้งใหญ่ตอนนั้นเอก็แอบกังวลนิดนึงว่าแบบโชว์เพื่อนหลายๆคนดูใหญ่มากโชว์พี่ฮาร์ดแบบว่าเปิดไมค์ด้วยกีตาร์มีไฟไหม้ข้างหลังมีไลติ้งมีแดนเซอร์อะไรเยอะมากหรือว่าแบบโชว์หลายๆคนน่ะมันมีอะไรเยอะมากที่สามารถทำให้โชว์มันดูยิ่งใหญ่ได้ตอนนั้นเอกแอบกลัวว่าโชว์เองมันดูน้อยหรือเปล่าเพราะว่าโชว์เองจริงๆแล้วเป็นโชว์เดียวที่ไม่มีแดนเซอร์หรือไม่มีคนอื่นอยู่บนเวทีเลยตอนนั้นก็แอบกลัวเลยก็ไปถามพี่ยงว่าพี่ยงรู้สึกว่าโชว์เองมันพอหรือยังมันแบบมันยิ่งใหญ่พอหรือยังสู้กับโชว์เพื่อนได้หรือยังที่มันมีกิมมิคเยอะมากแล้วก็มีแบบภาพโชว์ที่ใหญ่มากตอนนั้นพี่ยงก็ตอบมาว่าโชว์เอมันอาจจะไม่ได้ดูแบบว่ามีอะไรเยอะเท่าโชว์อื่นแต่ว่ามันมีหน้าที่ในคอนเสิร์ตคนละแบบกันเรารู้สึกว่าโชว์เอในคอนเสิร์ตเนี้ยมันทำหน้าที่ของมันได้ดีแล้วมันก็ยิ่งใหญ่พอแล้วที่จะอยู่ในโชว์นี้โชว์โซโล่เอรู้สึกว่ายากที่สุดคือเรื่องภาษาจีนแล้วก็เรื่องการร้องเพลงครับเพราะว่าไม่ได้ถนัดการร้องเพลงภาษาจีนขนาดนั้นเป็นครั้งแรกที่ต้องมาร้องเพลงภาษาจีนในคอนเสิร์ตแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ต้องมาร้องคนเดียวในคอนเสิร์ตด้วย这一辈子都不像失恋的爱，你的美叫无心人在深深之外，每秒都想拥你入怀，全世界你最可爱。เรารู้สึกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ดีฟแต่ก็ไม่ได้ดีฟขนาดนั้นด้วยเมโลดี้ของเพลงด้วยกับด้วยความหมายของเพลงด้วยรู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่ร้องออกมาแล้วรู้สึกไม่ได้ต้องพยายามที่จะดึงอารมณ์อะไรออกมาขนาดนั้นครับรู้สึกว่าอารมณ์ที่เอรู้สึกในโมเมนต์นั้นมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องกับเพลงนี้ไปแล้ว你是我这一辈子都不想失恋的โอ้นี่ดีมาก还可再问逼我把手紧紧放开尽快回来 relax 想听你说你还在ฝึกภาษาจีนจริงๆแล้วเอก็พูดภาษาจีนเป็นอยู่แล้วครับแต่ว่าไม่เคยร้องเพลงภาษาจีนแล้วกันแล้วก็ไม่ได้พูดภาษาจีนบ่อยขนาดนั้นเท่ากับภาษาไทยกับภาษาอังกฤษครับเลยก็มีการฝึกโดยการแบบว่าฟังเพลงเยอะๆแล้วก็เข้าใจความหมายเพลงแล้วก็มีคุณครู
ภาษาจีนมาสอนให้ออกเสียงคำให้ถูกเลยครับ ไอความรักของเราเนี่ยมันตอนที่เรารักกันน่ะมันเป็นความรักที่มั่นคงยืนยาวแล้วก็เป็นความรักที่ชะตากำหนดไว้ให้กับพวกเราแล้วลองดูอ่ะเพราะว่าชื่ออ่ะอย่างที่เราซื้อใช้อ่ะมันจะเอาลิ้นตั้งแต่ฟันล่างชื่อใช่ชื่อ参人剧情แล้วก็สุดท้ายก็คือ残忍残人ถูกต้องครับ 把手轻轻放开尽快回来想听你说你还在นี่เรียนภาษาจีนมาก่อนใช่ไหมหรือยังไงใช่จริงๆเรียนมาตั้งแต่เด็กแล้วครับเรียนที่คอนคอร์เดียนเป็นโรงเรียนอินเตอร์แต่ว่าสอน3 ภาษาเลยก็มีภาษาจีนด้วยสุดยอดตรงเนี้ยครับพี่จะแนะนำว่าพี่อยากให้เราใช้ทางนิ้วเวลาที่เราจะดันสายแล้วรู้สึกว่าคอมฟอร์ทที่สุดในการเล่นมากกว่าคือถ้าเป็นตัวพี่เองพี่ ถ้าถามเรื่องเบสิกกีตาร์เอาจริงไม่ได้มีเบสิกขนาดนั้นเพราะว่าตอนที่เล่นตอนเด็กๆไม่ได้เรียนมาแบบเบสิกพื้นฐานแบบว่าแน่นๆขนาดนั้นแล้วก็ถ้าเล่นการเล่นกีตาร์ส่วนใหญ่ผมแบบได้มาจากการเล่นในวงแล้วก็เล่นตามฟีลของตัวเองเล่นไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้แล้วก็อาจจะยังไม่ได้มีเบสิกพื้นฐานที่แบบสูงขนาดนั้นก็เลยพอมาเจอพี่ๆแบบพี่ๆที่เก่งมากๆในทีมมิวสิกของคอนเสิร์ตรอบนี้ครับเขาก็เหมือนแบบว่าเห็นวิธีการเล่นแล้วก็เหมือนแบบว่ามันมีตรงไหนบ้างที่แบบสามารถดีขึ้นได้ไปอีกตอนนี้ที่เราสังเกตเวลาเล่นนิ้วโป้งจะอยู่กับที่เยอะมากเลยใช่เพราะฉะนั้นบางทีแล้วเราว่าต้องคอยปรับดูคอยสังเกตตัวเองดูว่าเริ่มเวลาเริ่มปรับพยายามเริ่มจากช้าๆก่อนไม่เป็นไรนิ้วโป้งขึ้นไปอยู่ได้อยู่ประมาณกลางๆของใช่แต่ให้อยู่ประมาณนี้ครับไม่ว่าจะเป็นการสไลด์สายการดันสายการไวเบรโตของสายอย่างเงี้ยครับมันจะช่วยได้เยอะมากนี่แหละนี่คือสิ่งที่ต้องลองกลับไปทำการบ้านเรื่องนี้ดูนะครับที่อยากทำโชว์นี้แล้วแบบเป็นโกของโชว์นี้คืออยากทำให้แฟนคลับสามารถรู้สึกไปกับโชว์นี้ได้สามารถทำให้แฟนคลับแบบว่าซึ้งไปกับโชว์นี้ได้คือสิ่งที่อยากได้แล้วก็เราก็หวังว่าแบบทุกคนจะสามารถเห็นได้ว่าแบบมันแบบเป็นโชว์ที่รู้สึกเราก็เป็นโชว์ที่เราสามารถฟังไปแล้วก็รู้สึกประทับใจได้ครับ说你还在เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวต้องไปเซฟอีกด้วยเนาะ ใส่เสื้อนอกนะครับ ผมเห็นเพลงนี้ครั้งแรกผมรู้สึกชอบมันเลยแล้วก็บอกกับว่าเห็นเพื่อนได้โชว์เห็นเพื่อนได้ร้องตอนนั้นอ่ะผมเห็นภาพตัวเองที่ทำโชว์นี้อยู่ด้วยแล้วก็จินตนาการว่าเฮ้ยสักวันเราจะท
โชว์นี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่แบบเป็นเทรนนีแล้วก็รวมถึงตอนที่มานั่งคิดโชว์ตอน1 ปีก่อนที่จะมีคอนเสิร์ตเอาจริงตั้งแต่แบบเดบิวต์ไปสักพักนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จินตนาการว่าจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ก็คิดว่าเพลงนี้ก็เป็นหนึ่งในช้อยที่รู้สึกว่าจะเอามาทำเรื่องร้องก็ร้องเพลงนี้คือมันยากมากๆแบบอยากลองทำให้ได้แล้วพอได้ร้องวันแรกก็ร้องไม่ได้ เพราะมันยากจริงๆแบบเรื่องเรื่องริฟอะไรเงี้ยมันแบบมันเยอะมากๆแล้วก็รายละเอียดเพลงเยอะมาก โว้โว้โว้ใช่ความจริง R&B มันเป็นสิ่งที่อยากทำแล้วก็สิ่งที่รู้สึกว่าเป็นช่องเพลงสไตล์เพลงที่รู้สึกว่าอยากลองร้องให้ได้สักทีเพราะว่าเราแบบตั้งแต่เทรนนีมาเราจะเรียนร้องฟิลแบบป๊อปซะส่วนใหญ่คือมันก็มีหลายแนวได้ลองแหละแต่แบบเหมือนตรวจสอบในใจเราไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่าลองR&Bไหมเพราะว่าR&Bมันก็รู้สึกว่ามันเป็นแนวที่มันเอาไปอะแดปกับหลายๆแนวได้ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะแบบลองเรียนให้หรือลองทำตั้งใจกับโปรเจกต์นึงให้เราได้โฟกัสกับสไตล์นี้แบบจริงจังอะไรเงี้ยก็เลยแบบR&B ครับพี่เขาบอกเลยว่าเขาชอบมากเขาชอบความเป็น R&B มากเขาชอบการเอื้อนมากผมก็เลยบอกว่าโอเคงั้นมาเรียนเรื่องแบบ riff and run สำหรับการร้อง R&B กันนะครับผมก็จับเลคเชอร์เลยว่ามันมีกี่แบบบ้างทำอะไรยังไงบ้างFeeling like never like turn my view Feeling like never like Feeling like never like turn my view สิ่งเดียวที่เธอมี Never like อันทันใช่ไหมครับ Never like Never like อันไทยอันทันนะใช่ไหมครับโชคดีโอเคนะส่วนเรื่องเต้นนี้รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ใหม่มากๆเพราะเราไม่เคยเต้นแนวนี้มาก่อนเลยใช่พี่ยงก็บอกว่าไม่เคยเห็นคนเต้นแนวนี้ด้วยแล้วผมก็รู้สึกว่าคิดถูกที่เอาเลือกโชว์นี้มาเพราะมันเป็นอะไรที่ท้าทายคือเรื่องร้องก็ท้าทายเรื่องเต้นก็ท้าทายเรื่องภาษาก็ท้าทายเพราะเป็นภาษาที่เราก็ไม่ได้แบบพูดประจำอะไรอย่างเงี้ยมันเลยต้องใช้เวลากับมันเยอะมากขาพันยากมากพี่ ทำไมยากยังไงถ้ามันเต้นไม่เหมือนแบบถ้ามันเต้นไม่ตรงจังหวะแล้วมันก็ไม่ได้ตรงร้องขนาดนั้นนะแล้วก็มันเหมือนแบบต้องจำแบบท่าไปเลยจำแบบจำไปเลยมันคือแบบ muscle memory เดี๋ยวมันไม่มีแบบบีบให้จำก็เลยยากมากๆแล้วก็ถ้ามันไม่มีท่าซ้ำเลยพวกก็เต้นไม่เหมือนกันยากมากตอนนั้นแบบค่อนข้างคาดหวังกับตัวเองไว้แล้วกันเพราะผมรู้สึกว่าตัวเองมีสิ่งที่อยากจะโชว์ให้ทุกคนได้เห็นเยอะมากแบบเรื่องร้องเรื่องเต้นเรื่องแบบว่าสกิลต่างๆที่แบบตัวเองแบบสะสมมาตั้งแต่แบบเป็นเทรนนีอะไรพอได้ถึงคอนเสิร์ตก็อยากจะทำอะไรที่มันแบบว่าคนอื่นแบบคาดไม่ถึงหรือแบบคนที่มาดูเราที่รู้จักเราอยู่แล้วหรือคนที่ไม่รู้จักเราเลยอะไรเงี้ยแบบว่ามาดูแล้วก็รู้สึกว่าสร้างภาพจำแบบคนดูโชว์ผมเนาะกลับบ้านไปแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเด็กคนนี้เขาแบบเอาไปพูดถึงต่ออะไรเงี้ยให้กับคนอื่นฟังอะไรเงี้ยใช่ All I want is you and me Try to let it to me too much in my Yeah over and over 이만한 오는 다 못해 눈부신 날 can be closer There's no way out it Story 이제 시작해 but never
가게 쇼쇼이 밤이 새도록 밤이 밤 밤이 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 밤 밤이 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 You're so precious I can't take it You are dreaming 밤이 밤이 yeahจริงมันก็มีหลายเพลงมากกว่าจะมาเป็นช้อยที่ผมเลือกเพลงนี้แล้วก็ยังกังวลอยู่แล้วก็ยังไม่คิดว่าจะทำเพลงนี้ได้จริงๆแล้วก็ไม่รู้ว่าเราเลือกถูกไหมหลายครั้งมากตอนนั่งก่อนขึ้นก็จะคิดว่าภาพตอนที่เราไปอยู่บนเวทีจะเป็นยังไงแล้วเราก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันอยู่ที่เราโฟกัสทุกอย่างมันอยู่ที่เราแล้วก็ทุกคนกำลังดูเราอยู่โชว์นี้จะดีก็ดีเพราะเราจะไม่ดีก็ไม่ดีเพราะเราเลย Gotta work, gotta make that money, make purse. Gotta fuck cool so it make it burn. Keep it real black you when they see me earn. Gotta work, gotta make that money, make purse. Gotta fuck cool so it make it burn. Gotta get that credit, get perks. Gotta. จริงๆสไตล์การเต้นของจังอะเหมือนน้องอยากทำโชว์ที่มันดูเป็นแบบแรปเปอร์ดูเป็นแก๊งเตอร์อะไรเงี้ยแล้วก็น้องอยากเต้นบีบอยเราก็เลยเหมือนแบบต้องหาท่าที่เหมาะสมกับน้องแล้วกันด้วยระยะเวลาที่มีด้วยแล้วก็จังเป็นคนที่เต้นสไตล์ฮิปฮอปค่อนข้างดีมากๆเริ่มสวยแล้ว 1 and 2 and 3 and ยืนที่บ้าน6 7 go by 1 and 2 and 3 and 6 7บ้านไป 1 and 2 3 4 5ไม่คมไม่ถึงนั่นแหละ go เก็บท้องปุ๊บอะไรจังก็จะมี2ท่าหลักๆที่จะแบบจะต้องทำเลยก็คือ1เลยคือ baby feet ที่เอาหัวลงปักกับพื้นใช่แล้วก็อีก1ท่าเลยคือต้องจับคอแดนเซอร์แล้วก็เหมือนทำแบ็กฟลิปอะครับซึ่งความยากของมันคือน้องต้องใจล้วนๆเลยครับต้องใจกล้าที่จะทำจริงๆก่อนที่จะสอนน้องเราก็ถามน้องว่าแบบกล้าไหมน้องก็แบบตอนแรกก็กล้ากลัวๆแต่พอน้องทำได้น้องก็เริ่มสนุกแล้วอุ้ยโดนต่อเลยแต่สลิงตอนแรกมันไม่มีในโชว์ที่ผมคิดผมไม่ได้คิดว่าจะมีสลิงเลยแล้วก็เพิ่งมาคิดเพราะว่ารู้สึกว่ามันธรรมดาเกินไปแบบว่ามันน่าจะมีอะไรมากกว่านี้แล้วเห็นว่ายังไม่มีใครสลิงผมก็เลยแบบพี่ผมอยากได้แบบนี้ก็เลยบอกเขาไปผมจะขึ้นมาอยู่นั้นเลยเหรอผมเสียวมันอยู่ตรงสูงๆผมจะไม่หล่นใช่ไหมเนี่ยพอรู้แล้วว่ามันจะเป็นยังไงจริงๆเริ่มได้ไปลองกับสลิงวันแรกมันน่ากลัวมากแต่ว่าผมคงแบบตีลังกาแล้วแบบมันคงเสียวมากแน่ๆเห็นแต่สลิงสูงๆแค่ความสูงผมก็กลัวแล้วของจริงมันต้องสูงกว่านี้ป่ะครับสูงครับใช่ไหมที่ไหนนะอันนี้มันแค่9 เมตรเองค่ะเครื่องเล่นอะไรที่ในตัวตลกที่เล่นแล้วกลัวป่ะอ๋อจริงกลัวทุกอันเลยแต่ว่าเล่นได้หมดหมายถึงว่าเคยเล่นหมดทุกอันแต่ว่ากลัวทุกอันเลยโอเคครับเต็มที่เลยครับได้อยู่ไหมได้อยู่ครับขอดึงอีกทีได้ไหมครับโอเคได้แต่พอเริ่มเข้ากับที่แบบต้องมีไทมิ่งต้องมีทุกอย่างต้องรวมถึงทั้งโชว์ด้วยอะไรอย่างนั้น
ผมก็แบบมีหลายแว็บมากที่แบบมันชอบไปคิดอยู่คนเดียวแล้วกันว่านี่ผมกำลังทำอะไรอยู่วะเรากำลังทำสิ่งที่ใช่ไหมนี่มันจุกขนาดนี้เลยเหรอพ่อพร้อม3 2 1ค่อยๆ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 โอเค จังหวะที่ขึ้นไปสูงสุดแล้วแบบมันแบบน่ากลัวแล้วผมก็แบบคิดว่าแบบผมกำลังทำอะไรอยู่วะนี่แต่มันเป็นแว็บเดียวที่แบบมันมาย้ำหลายรอบมากว่าแบบเราคิดถูกแล้วจริงๆใช่ไหมว่าจะมีสลิงจริงๆผมเลือกมาแล้วผมก็แบบอย่างน้อยเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตที่ผมจะได้ทำมันผมไม่รู้ผมจะได้ทำมันอีกครั้งเมื่อไหร่แล้วก็อาจจะไม่ได้มีอีกแล้วก็ได้ในชีวิตนี้เพราะแบบทำมันไปแล้วอ่ะมันมาขนาดนี้แล้วก็คงถอยไม่ได้แล้วก็คือต้องทำไปให้ได้ก็คือลุ้นว่าผมจะต้องทำให้ได้ใน3 วันนั้นLet's go โยไม่ตื่นเต้นไม่ตื่นเต้นไม่ออกเลยวะไม่ออกอยู่แต่ว่าออกช้าพี่เลือกเพลงนี้เพราะว่าเคยชอบมากๆตอนในเวทีนี้ชอบฟังมากช่วงนั้นก็เลยรู้สึกว่าก็เคยชอบมันแล้วมากๆแล้วพอกลับไปฟังก็รู้สึกว่าก็ชอบมันนี่นะแล้วก็อาจจะแบบ represent มันในรูปแบบอื่นได้เหมือนกันที่มันไม่ได้จะเป็นว่านาน่าทองมันต้องเป็นนาน่าทองแบบเหมือนที่พี่โจอี้เขาร้องไว้ในความหมายนั้นรู้สึกว่ามันเอาไปตีความแล้วก็มีสิ่งที่อยากเล่าใน attitude ที่อยากเล่าเป็นนาน่าทองอีกเวอร์ชันหนึ่งของตัวเองเหมือนกันถามก่อนพี่พีมองเพลงเนี้ยที่บอกว่ามันต้องแบบว่าหลอนๆอ่ะเหมือนเราเสกคาถาเพลงนี้มันคือรักกันหรือยังในความรู้สึกพี่พีมเพลงนี้พอความหมายมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมพี่ว่ามันเล่าได้หลายวีแต่เรื่องที่จะเลือกมันเล่าคือแบบว่าเขาอาจจะเป็นคนที่สวยอย่างแรกเขาอาจจะเป็นคนที่เป็นเป้าสายตาของใครหลายๆคนแล้วก็คิดว่าถ้าสมมุติเขาเจอกับสถานการณ์ที่มีผู้ชายหลายๆคนที่หล่อๆมามุงเขาก็อาจจะมีแบบช้อยที่2ช้อยที่3ฟิลนี้เราก็เลยจะทำการบอกเขาทำการเล่นของเพื่อที่ยิ่งพอเขาสวยใช่ไหมยิ่งมีคนสนใจเขาเราก็จะเล่นของเพื่อให้เขาเนี่ยไม่ว่าจะมีใครกี่คนมาสนใจเขาไม่รู้ว่าเขาก็คงเลือกได้ประมาณนึงแต่เราก็จะทำของให้เขาใส่เขาเพราะว่าเราก็แบบแสดงว่าเราต้องหลงเขามากเลยนะเพราะถ้ามุมพี่พิมคือเราหล่อมากเหมือนกันอ่ะเราก็เลือกได้แต่ว่าในเรื่องนี้ผมจะหล่อมากเหมือนกันเพราะไม่งั้นเราจะเล่าไปในเรื่องแบบเราจะแพ้ไงเราก็ต้องเป็นคนร้ายๆคนหนึ่งที่ฝึกพวกเราก็หล่อแต่ว่าเธอก็ใช่ย่อยเธอก็คงมีอีกหลายคนแต่ว่าฉันจะทำสิ่งนี้เพื่อที่จะให้เธอแบบรักฉันคนเดียวตลอดไปแล้วสุดท้ายเราต้องจบแบบรักฉันคนเดียวตลอดไปพาร์ทเต้นนี้คือชาเลนจ์กว่าปกติด้วยเพราะว่าต้องลงพื้นด้วยแล้วก็ต้องหมุนบ้างแหละเลื้อยบ้างหรือว่าท่าที่มันต้องแบบหมุนแล้วก็ลงไปเลยอะไรเงี้ยมันก็ท้าทายประมาณนึงในพาร์ทการเต้นแก่แล้วจบม.6 แล้วแก่เลยมองกับม.6 แล้วแก่พี่กิฟแก่พี่กิฟจบยังอีกรอบนึงจบพร้อมกัน
โทเอาต่อฉันคนเดียวตลอดไปไม่มีใครอีกแล้วที่ทำเธอหวั่นไหวอยากขอให้รักฉันบังสายตาให้เธอมองมาที่ฉันคนเดียวจะได้ไหมไม่อยากให้เธอหลงรักใครนอกจากฉัน ที่แคทผมว่าหายใจไม่ดี เป็นไง เมื่อกี้รู้สึกไงมั่ง รู้สึกว่าหายใจได้ดีกว่านี้ เมื่อกี้ก็รู้สึกนะ รู้สึกปะ มีอัน รู้สึกกั ที่ นไหม พยายามดันอยู่ ใช่ จะหมดแต่พยายามดันมัน แต่มันดันได้กับเพลงนี้ไง ใช่ แต่ห้ามกุมไมค์ใช่ได้ กับห้ามหายใจเป็นสระอู แล้วผมหายใจเป็นสระอูใช่ไหม บางทีใช่ ต้องหายใจสายคือ อ้าปากแล้วหายใจเข้าเฉยๆมันจะหายใจตามคำที่มันกำลังจะร้องพอดีอ่ะ พิมพ์ร้องไห้วันแรกที่ไปเช็คร้องกับพี่เขาพี่เจนอะไรเงี้ยเพราะว่ามันแบบมันใหม่ด้วยอ่ะมันแบบทีมใหม่แล้วก็พอได้ยินว่าแบบมันคอนเสิร์ตใหญ่มันก็เลยแบบกดดันตัวเองเกินตั้งใจทำเกินไปมันก็เลยมีความรู้สึกแบบวันนั้นอะไปซ้อมไปแบบว่าได้เรียนร้องเพลงมาแล้วแบบนิดหน่อยแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นคือแบบไปแล้วแบบไปร้องตามที่ตัวเองเข้าใจในตอนแรกแบบแล้วเหมือนตอนนั้นเรียนร้องเพลงแล้วมันเรียนเรื่องช่องเสียงช่องอะไรนะแล้วเหมือนแบบมันไปคิดมากเกินว่าแบบเราต้องร้องไงวะหรือว่าต้องออกเสียงไงวะมันก็เลยแบบร้องไม่ดีวันนั้นก็เลยแบบรู้สึกแบบเฟลมากรู้สึกแบบเอาจริงวันนั้นไม่อยากร้องเพลงไม่รู้ว่าเสร็จไปวันนั้นรู้สึกมีความรู้สึกแบบไม่อยากร้องเพลงแป๊บนึงอะ ตอนนี้เป็นโฮมนะ ต้องโอมนะเป็นโอมดีกว่าโตได้ปะปลาย มันเก่งด้วยมั้งมันเป็นการที่อยู่คนเดียวบนเวทีครั้งแรกแล้วแบบเหมือนเราต้องมาร้องเพลงโชว์ให้เขาฟังอะไรเงี้ยซึ่งครั้งแรกผมรู้สึกว่าผมยังจับทางไม่ได้ขนาดนั้นด้วยอะไรบางอย่างของหน้าทองอะไรเงี้ยแล้วก็ไปร้องให้เขาฟังก็ร้องไม่ได้ร้องเพลงร้องไปร้องมาร้องไห้มันไม่เจอ direction ในครั้งแรกแล้วก็เพลงมันก็มีความแบบร้องยากอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ยิ่งต้องมาดีไซน์ร้องให้มันมีความแบบร้อนๆอีกมันก็แบบยิ่งยากเข้าไปอีกแล้วก็ด้วยความเครียดความกดดันด้วยครั้งแรกอะไรเงี้ย ถ้าพิมพ์จะออกมาแบบมั่นใจแล้วจะสะกดคนมันต้องแบบไม่ต้องอย่างนี้ก็ได้นะหมายถึงว่ามันก็ความรู้สึกมันต้องเปิดเข้าใจป่ะหมายถึงว่าหน้าเราต้องเปิดใจเราต้องเปิดความรู้สึกเราเปิดมากพอเปิดมากปุ๊บเราพร้อมคือทุกคนต้องมองเราอ่ะหมายถึงว่าตัวเราความรู้สึกเรามันต้องใหญ่มากพอการที่ทำให้คนทั้ง impact ที่แบบเป็นหมื่นอ่ะสนใจพิมพ์คนเดียวให้ได้แต่มันไม่ใช่เรื่องความพยายามทำนะมันเป็นเรื่องว่าเราต้องแบบความรู้สึกเราใหญ่เองใส่สายตาเดี๋ยวเราสบตาใครทุกคนมันจะโดนสะกดธรรมชาติง่ายๆเลยแล้วมันต้องรีแลกซ์ที่สุดจริงเพลงนี้มันดูเหมือนหลอนๆนะมันดูเหมือนสะกดจิตใช่ไหมแต่จริงๆการร้องมันต้องแบบโคตรรีแลกซ์อ่ะไม่ใช่ชิลนะเหมือนการร้องอ่ะมันจะไม่ร้องแบบเค้นๆอ่ะเพราะมันจะอึดอัดจริงๆมันต้องฟังแล้วมันมีกรูฟหลอนๆเย็นๆให้ความหลอนให้ความรู้สึกว่ามันจิตความเวียนนั้นมันมาจากความหลอนๆเย็นๆแต่ไม่ใช่ความสะกดจิตนั้นมันมาจากความอึดอัดกดดันไม่ใช่ไดเรคชั่นนะแล้วก็ต้องไม่กังวลอะไรละตั้งแต่ตอนอินโทรขึ้นจนถึงก่อนที่จะเต้นอะไรเงี้ยมันยากบางทีต้องอยู่ในอินเนอร์เพลงและเล่าเรื่องยังไงก็ได้ให้รู้สึกหมายถึงว่าให้มันทุกคนแบบมันตกอยู่ในภวังค์แล้วฟังแค่เสียงผมกับอินเนอร์ผมอะไรเงี้ย
นี่หัวสิ่งแรกที่โซโล่พอเขาบอกมีโซโล่คืออยากทำอะไรนี่หัวคิดเลยว่าอยากตีกลองแค่นั้นนี่หัวคิดแค่ว่าอยากตีกลองเพราะรู้สึกว่าต้องให้พูดกับคนดูว่าเคยตีกลองแต่ไม่เคยทำให้คนดูเห็นว่าเราเคยตีกลองเราตีกลองเป็นนะอะไรเงี้ยไม่เคยทำเลยก็เลยรู้สึกว่าอยากตีกลองสิ่งแรกที่อยากทำเพราะว่ามันคือเพลงโซโล่มันคือเป็นเราอะแล้วอยากทำอะไรแล้วอยากตีกลองแค่นั้นพอเราจั่วหัวเพราะว่าเราอยากตีกลองเราก็นึกว่าเพลงอะไรที่มันจะตีกับกลองได้มาเราเลยไปนึกถึงเพลงร็อกเพราะรู้สึกว่ากลองก็คู่กับเพลงร็อกพอมันนึกถึงเพลงร็อกมันก็ตันที่ว่ามันก็คือเพลงร็อกที่มาโชว์กลองแต่สุดท้ายอยากทั้งโชว์กลองด้วยแล้วก็อยากสื่อสารอารมณ์อยากร้องเพลงให้คนดูฟังด้วยอะไรเงี้ยพอเป็นเพลงร็อกอ่ะเราก็ปรึกษาพี่เขามันก็เหมือนมันก็เป็นไทยเชียร์นนท์มันคือจัสไทยเชียร์นนท์มันไม่ได้มากกว่านั้นและพอด้วยตัวเป็นตัวเราเองเนี่ยเราก็แบบอยากจะแบบพัฒนาด้วยอย่างเงี้ยเราเลยคิดว่าเพลงร็อกอาจจะไม่ใช่ทางแล้วจนเราตกผลึกไปตกถูกมาอยู่ดีมันก็ขึ้นฟีดมาคือเพลงรักคุณยิ่งกว่าใครของพี่ก๊อตจักรพันธ์ว่าง่ายเนี่ยเคยฟังตอนเด็กเพราะว่าเป็นไม่กี่เพลงของเพลงลูกทุ่งที่รู้จักเพราะว่าเพลงเนี่ยคุณย่าชอบมากคุณย่าเนี่ยเป็นแฟนพันธุ์แท้พี่ก๊อตจักรพันธ์เลยก็เลยเลือกเพลงนี้เลยรู้สึกว่าเพลงนี้น่าจะเหมาะกับเราห่วงคุณเอาเสียยกใหญ่หึงจนหัวใจหึงจนหัวใจว้าวุ่นได้อยู่คือพอเราไม่ได้เป็นคนลูกทุ่งจริงๆอ่ะหรือแบบเราไม่ได้อยู่กับเพลงนี้มาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยเราไม่ได้ซึมซับกับสิ่งตรงนี้มาตั้งแต่เด็กอ่ะมันก็จะมีการที่ทำถึงจุดหนึ่งแล้วมันจะมีความที่ว่าพอแล้วอย่าไปมากกว่านี้ไม่งั้นมันจะดูแบบว่าเราประดิษฐ์และแบบตั้งใจจะออกแอคเซนต์สำเนียงมันอะไรเงี้ยจริงๆถูกแต่ว่าวาเนี่ยถ้าขึ้นได้อีกนิดมันจะดีเป็นไงคุณลองมันเน้นต้องเน้นตัววาว้าวุ่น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 อูใช่ไหมครับอูวาว้าโอเคเนาะได้ครับขอบคุณครับตามมีไลน์มาได้ครับคือผมไม่ได้ตีกลองมาตั้งแต่แบบม.ต้นเมื่อก่อนทำวงกับเพื่อนแล้วก็เป็นวงล็อกแต่รู้สึกว่าแบบเราไม่ได้ตีกลองมานานมากแล้วอะไรเงี้ยแต่พอเราได้กลับมาตีกลองมันก็ยากในช่วงนั้นที่เราต้องแบบว่าเหมือนเขาเรียกว่าอะไรทวนสิ่งนั้นกลับมาในหัวอะไรเงี้ยคือมันไม่เหมือนกีตาร์อย่างนึงที่ว่าหรือเบสอย่างนึงที่ว่าเราซ้อมที่ไหนก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้หรือว่าเราอยากซ้อมคนเดียวในห้องนี้ก็ได้คือมันแบบทีนึงมันก็ดังอยู่อะไรเงี้ยแล้วแบบก่อนเราจะได้ลุกไปซ้อมมันไม่ได้สามารถแบบอยากเล่นตรงไหนก็เล่นอยากซ้อมตรงไหนก็ซ้อมอะไรเงี้ยมันแบบข้อจำกัดในการซ้อมมันก็มีอยู่ระดับนึงเลยดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยแต่ตอนตีไม่ค่อยดีโชว์ปิดนะเว้ยมันต้องแบบต้องมากกว่านี้ดิวะสมมติถ้าเราว้าวแล้วคนอื่นมาจะว้าวอีกถ้าเราไม่ว้าวคนอื่นมาว้าวมันก็แค่ว้าวธรรมดาถ้าเราว้าวพวกคนอื่นมาอีกมันจะว้าวอีกมันต้องว้าวมันต้องไม่แบบว้าวธรรมดาแล้วอะไรคือความว้าวของไทยคือต้องแบบตีแบบคนแบบโหยตอนตีคุณต้องแบบทุกคนต้องแบบเห็นความเท่ไม่ได้แล้วต้องบอกการผลิตละตัวเองต้องภูมิใจในตัวเองก่อนตอนนี้ยังไม่ภูมิใจในตัวเองเพราะว่าถ้าตัวเองเนี่ยภูมิถ้าตัวเองชนะเนี่ยคือตัวเองแบบโหเห็นตัวเองเหมือนว่าการชนะแพ้แค่ไหนคือหมายถึงว่าเวลาเราดูตัวเองปุ๊บเรารู้สึกว่าโอ้โหอันเนี้ยคือเราชนะตัวเองแล้วเพราะเรารู้สึกว่าตัวเองเก่งแต่เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกตัวเองไม่เก่งเนี่ยคือเราแพ้ตัวเองอยู่แล้วเมื่อกี้ยังรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งยังแพ้อยู่ตอนนี้ยังไม่ว่าตัวเองเพราะยังรู้สึกว่ายังได้มากกว่านี้แต่เมื่อไหร่ที่ว่าตัวเองได้เนี่ยคือชนะโอเคเดี๋ยวรอกันรอกันเลยทำยังไงดียังไม่รู้นะหมายถึงว่ายังไม่รู้ทำยังไงนะจะต้องทำมารู้สึกว่ามันต้องได้อยู่
คือความรู้สึกวันนั้นนะรู้สึกว่าเราไม่กล้ามองหน้าคนดูเลย จังหวะที่แบบปิดปากคุณได้ตุ้มเนี่ยมันทุกอย่างมันเร็วไปกว่าจังหวะ1 จังหวะหมดเลยโอ้โหคือมันกรีดใจเราอะคือมันแบบมันไม่กล้าสบตาคนดูมันเลยกลายเป็นทำให้เราไม่มั่นใจออกหมดเลย พอลงเวทีมามันเลยมีความรู้สึกแบบภาพในหัวอีกปิดปากคุณได้คุ้มเนี่ยลงมาเนี่ยอยู่ในหัวตลอดเวลา หน้าเวทีนั้นเนี่ยเขาอาจจะไม่รู้หรอกว่าแบบไทยมันเป็นไงแต่มารู้เลยว่าแบบลงมาแล้วมันร้องไห้สุด ใครมาเลยนะคะใครมาเลยนะคะหลีกทางเลยค่ะสนุกมากเชียร์ร้อน มันก็มีความรู้สึกว่าเราร้องเพี้ยนไหมวะเราตีค่อมเยอะไหมวะคนดูจะเป็นยังไงวะเราเงียบไปช่วงหนึ่งแล้วคนดูจะตกใจไหมวะวันนี้พี่ทีป๊อปน้องๆทีป๊อปมาดูเต็มเลย เพื่อนก็มาดูครอบครัวอีกแฟนคลับอีกโอ้โหมันแบบมันหลายอย่างรุมเร้าเรามากอะมันเศร้าอะตอนนั้นแบบมันเครียดมันกังวลแบบนอยหมดมันนอยมันคือคำว่านอยคำเดียวเลยใช่ปะ เข้าใจดีว่าพอเป็นคนที่ทำแล้วมันแบบทำผิดอะทำมันผิดเองอะมันก็เลยแบบเฟล แล้วซึ่งพี่ไทยต้องเปลี่ยนชุดในเวลาแบบ 2-3 นาที 5 นาทีแล้วต้องขึ้นโชว์เราไปเลยเพราะว่าหลังพี่ไทยก็คือโชว์รวมแล้วเหมือนตอนนั้นก็ค่อนข้างเป็นห่วงว่าแบบจะโชว์เพลงต่อไปไหวหรือเปล่าเพราะว่าเพิ่งร้องไห้มาอะไรอย่างเงี้ย เดินนาทีค่ะป้าใส่ถ้อยมาพี่ไทยออกมาแล้วค่ะบอกมันโอเคไม่ได้แย่บอกมันไม่ได้แย่คนดูไม่ได้รู้ใช่ไม่เป็นไรเลยตั้งสติก่อนไม่เป็นมันไม่แย่เธอมันไม่แย่จริงด้านจริงมันไม่ได้แย่มันเหมือนให้คนดูช่วยร้องเฉยๆคนดูนะก่อนช่วยดูมาใช่ทีมไทยกำลังวิ่งไปครับพอมันต้องเป็นร้องเพลงมาต่อไปก็พยายามจะแบบกลับมาให้ได้อะไรเงี้ยก็ไม่รู้กลับมาได้ไหมก็เต็มที่ที่สุดแล้วกัน ให้เธอนี่เป็นใคร ดูเธอทำกับฉันได้เธอทำให้ใจเป็นสั่นอย่างที่ไม่เคยได้เป็นมาก่อน Oh I was such a mess but now I'm trying to do my best ฉันไม่เคยต้องทำให้ใครได้กันมีและแบกสักใจฉันกลายเป็นซุปเปอร์บอยเธอดูนะซุปเปอร์บอยพอเธอเข้ามามันก็มี over I gotta hit you up baby ดูเธอแล้วให้ยืนเฉยๆนี่ฉันคงทำไม่ได้เมื่อไรจะเปิดใจอยากให้โทรมาบอกทีเคยเข้ามา change everything about me แต่ว่ามันเก่งนะตอนบีคอร์เตอร์เวชายที่มันแบบขึ้นต่อกันเลยเพราะมันคนสุดท้ายใช่ไหมผมเห็นมันแบบมันเต้นอยู่ฝั่งซ้ายพี่เห็นมันยิ้มอะเห็นแบบสายตาที่มันแบบเปลี่ยนไปจากตอนที่ร้องอยู่ซึ่งมันเป็นแค่แบบ5 นาทีเองที่แบบมันสวิตช์อะ แล้วพอเห็นหน้าพี่ไทยตอนนั้นก็โอเคสบายใจละมันโอเคละมันไม่ได้เป็นไรละก็เลยแบบมันโปรเฟชชั่นอลแล้วมันเป่าลมได้ไหวดีนะพี่ไทยเนี่ยมันแบบตอนนั้นแบบยังแบบร้องไห้แบบเสียใจแบบอยู่เลยแต่ว่าพอขึ้นมาก็แบบโปรเฟชชั่นอลแบบทำได้คือถ้าเป็นเปิ้ลนะถ้าเปิ้ลร้องไห้แบบนั้นแล้วก็อาจจะยากเหมือนกันที่จะแบบกลับมาได้อะไรเงี้ยแต่ว่าเห็นพี่ไทยก็สบายใจเพราะว่ากลับมาไวถือว่ากลับมาไว Because of you I shine like a superstar Yeah you can make me fly to the moon and Mars เป็นอย่างเงี้ยต้องให้ฉันทักที่รอก็จะรู้ว่าต้องเป็นคนรับผิดชอบมันเยี่ยถ้าทำให้สนุกที่สุดจะมีเวลาอีกยังไม่จบเข้าใจไหมไม่เข้าค่ะยงไม่เป็นไร มันเป็นช่วงที่สำคัญที่สุดตั้งแต่เดบิวต์มาก็คือคอนเสิร์ตใหญ่จริงๆมันเป็นช่วงที่สำคัญเนี่ยพวกเราทั้ง12 คนมากๆมันก็เป็นช่วงที่เหมือนแบบเราอยู่ในโหมดแบบฮาร์ดเวิร์กโหมดจริงจังกันมากๆแต่ละคนก็เต็มที่ในแบบของตัวเอง
ผมว่าทุกคนก็พูดไปในเสียงเดียวกันนะว่าแบบความหนักที่แบกไว้มันก็รู้สึกว่ามันก็เบาขึ้นเยอะคือเราก็เหมือนแบบเอาใจช่วยเพื่อนแล้วว่าให้ผ่านโซโล่ไปให้ได้ปกติเราก็โชว์ด้วยกัน12คนแต่ว่าพอครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราโชว์เดี่ยวแล้วก็คอยให้กำลังใจเพื่อนตลอด ทำไมทุกคนถึงแบบเก่งขนาดนี้แบบทุกคนแบบสุดยอดมากเลยวะทุกคนโซโล่คือทุกคนเอาสุดความสามารถอยู่แล้วอะแล้วแบบเราเห็นแล้วแบบเฮ้ยทุกคนมันเก่งขนาดนี้วะแล้วแบบว่ะเจ๋งว่ะเห็นแล้วแบบเราอยากเก่งด้วยเหมือนกันเลยก็เซอร์ไพรส์กับเพื่อนๆหลายคนแล้วก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็รู้สึกดีที่แบบบัสแต่ละคนนะเก่งขึ้นกันมากๆจากด้วยแรงกดดันหรืออะไรต่างๆสุดท้ายมันเป็นข้อพิสูจน์ที่แบบพี่ยงพูดมาตลอดว่าถ้าบัสจะทำบัสทำได้จากโชว์โซโล่ของแต่ละคนมันทำให้เห็นว่าคำพูดที่พี่ยงพูดเป็นจริงถ้าทุกคนจะทำแล้วเอาจริงอ่ะทุกคนทำได้ทุกคนเก่งทุกคนก้าวกระโดด วันนี้ผมมีเรื่องอยากจะพูดกับคนกลุ่มหนึ่งครับผมเขาเป็นคนกลุ่มที่แบบว่าร่วมเดินทางกับเรามานานมากแล้วก็อยู่ด้วยกันแทบทุกช่วงเวลาวันนี้ผมอาจจะไม่ได้พูดอะไรมากนะครับเพราะคนกลุ่มนั้นที่ผมหมายถึงก็คือบัสเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมขอใช้โอกาสตรงนี้ในการขอกอดทุกคนเรียงไปเลยได้ไหมเป็นการให้กำลังใจแล้วก็ขอบคุณที่เราอยู่ด้วยกันแบบมานานมากจนถึงตรงนี้ได้โอเคครับขอบคุณเพื่อนๆมาทุกคนครับผมที่อยู่กับผมมาตั้งแต่ตอนแรกขอกอดทุกคนด้วยนะครับทั้งชีวิตไม่เคยจะเป็นขนาดนี้ก็เพิ่งรู้ฉันเพิ่งถึงเธอมาเกือบปีจะนอนจะฝันเธอยังเข้ามาทักทายแม้เงื่อนไขโลกทำให้เราต้องห่างไกลแม้ต้องเหงาอีกสักเท่าไรยังคงรอแต่เธอผู้เดียวเธอรู้ไหมทางไกลแสงไฟคนแรกไกลหมดความหมายเมื่อไรเธอไม่มีวันไหนไม่คิดถึงเธอก็คงมันเหงาเวลาไม่เจอยังคงมีภาพในวันเก่าภาพของสองเราวนกลับมาทุกทีไม่มีวันไหนไม่คิดถึงเธอยังคอยอ้าง
วันนึง วันนี้ไม่ไหววิ่งนี่คือไม่เหลือให้พรุ่งนี้แน่นอนอ่ะพรุ่งนี้ลากอากาศอ่ะถ้าวิ่งวันเนี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้วิ่ง ผมเหงื่อออกแบบเหมือนไปแข่ง400 มา4เร็วคอปเปอร์5ค่ะ8ค่ะที่เลยดีป่ะหลังจากที่มันเลิกที่มันกินเลยไหมเดินมากับพี่เชอร์ไม่มีกุ้งจานเดียวป่ะกุ้งจานเดียวไปไหนแบ่งกันเลยดิเฮ้ยขอบ้างดิฝั่งนี้ไม่ได้เลยอ่ะล็อกเตอร์อ่ะจานเดียวล็อกเตอร์เธอโคตรจะฟีลโคตรจะโดนใจแค่เธอยิ้มก็แทบละลายได้เดินข้างเธอมันคงเฟี้ยวที่สุด Let's go เธอไม่ใช่แค่ knife เธอไม่ใช่แค่ bright ดาวที่เป็นประกายยังไม่ระยิบระยับที่เท่ากับเธอแต่ว่ายืนซัดใจมันโดนสไตรค์มันก็วนก็วายจะเป็นจะตายเมื่อไรที่พบเธอเพียงแค่เห็นใจมันเป็นอยู่หยุดก็ตั้งแต่เกิดมาเป็นมนุษย์ก็ไม่เห็นใครจะโดนเท่านี้ได้เป็นคนของเธอนั้นมันคงเฟี้ยวสุดๆ I wanna be your treasure ก็ไม่รู้ว่าฉันจะมีสิ่งไหมเธอโคตรจะฟีลโคตรจะโดนใจแค่เธอยิ้มก็แทบละลายได้เดินข้างเธอ You're driving me crazy I need you always there ได้เดินข้างเธอมันคงเฟี้ยวที่สุด You drive me crazy